สวัสดีครับมาถึง EP ที่105แล้วนะครับผม EP ที่105นี้เรามาลองทำโลโก้สไตล์หมุนวนอย่างนี้ดีกว่าครับผมทำยังไงนั้นงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกนะครับใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับหรือเรียกว่า Ellipse Tool เนี่ยนะครับผมสร้างวงกลมขึ้นมาครับขนาดนี้เท่าไหร่ก่อนก็ได้นะครับผมไม่ซีเรียสเลยครับจากนั้นกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนวงกลมที่เราวาดมาเมื่อกี้ไปทางขวามือนะครับเพื่อเป็นทำการทำซ้ำขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมเลือกทั้งสองวงกลมนี้นะครับมาที่Panel Pathfinder นะครับผมแล้วเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Minus เพื่อจะทำการลบเข้าไปนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราจะมาลบฟิลนี้ออกก่อนนะครับผมเป็นว่างเปล่าแล้วเลือกเป็นลูกศรสีขาวนะครับDirect Selection Tool นี้นะครับผมขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับเลือกในส่วนตรงนี้ครับผมปลายของรูปของเรานะครับผมแล้วมาตรงนี้ครับคัดผ่านเลยนะครับผมเพื่อจะตัดให้เส้นข้างในกับเส้นข้างนอกแยกออกจากกันนะครับตอนนี้เขาก็แยกจากกันแล้วนะครับผมจากนั้นก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับมาที่เมนู Object นะครับผมมาที่ Brain นะครับผมมาที่ Make นะครับผมตอนนี้เราก็สร้างมาเพิ่มมาเส้นหนึ่งนะครับเราก็จะไป Object นะครับ Brain นะครับแล้วก็ Brain Option นะครับเพื่อจะทำเพิ่มขึ้นมานะครับเลือกอันที่2นี่นะครับตอนนี้มีเส้นเดียวนะครับลองเลือกเป็น2เส้นดูครับหรือว่า3เส้นก็ได้3เส้นก่อนแล้วกันนะครับหรือถ้าเกิดชอบมากกว่านี้ก็เพิ่มไปก็ได้นะครับผมกดปุ่มโอเคครับผมจากนั้นทำการทำซ้ำรูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวามือครับผมเพื่อทำซ้ำขึ้นมาแล้วก็คลิกเขาครับผมให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับทำการเลื่อนให้ขอบของเส้นเนี่ยชนกันข้างในนี้นะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งมาที่ Object นะครับมาที่ Group ครับเพื่อทำการรวมทั้ง2รูปไปด้วยกันแล้วจากนั้นก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับเพื่อทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาเลือกให้เขาหมุนไป90องศาไปเลยครับเลื่อนไปให้เขาชนกันครับตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นเหมือนรูปที่เราดูตัวอย่างนะครับลองเพิ่มความหนาของเส้นสโตรกเขาดูนะครับผมตอนนี้เป็นแค่1นะครับเพิ่มไปที่2ดูนะครับแล้วก็ลองปรับรูปแบบของเส้นสโตรกเป็นอย่างนี้ดูก่อนก็ได้ครับแล้วเพิ่มความหนาอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะมาที่ Object นะครับมาที่ Brain นะครับแล้วก็ Brain Option นะครับเพื่อเพิ่มจำนวนเส้นข้างในนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปทำกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ